สวัสดีจ้าสิพามาเฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องมื้อนี้น้ำยาตีนไก่แบบบ่แม่นแบบเร่งด่วนดอกเขาเอิ้นแบบมักง่ายมากกว่า น้ำเสือกะกำลังสิร้อนจ้าเสือกะสิใส่อันนี้ลงไปใบมะกรูดกระชายเสร็จสับหั่นละเอียดหั่นแบบให้มันละเอียดไปเลยลูกสาวสิได้กินน้ำใดเนาะแล้วก็ต้นหอมจ้าต้นหอมเพราะว่าหอมหัวแดงหอมหัวแดงเทลงไปบักพริกจ้าพริกแห้งใส่กระลากเรียบร้อยแล้วใส่กระสิเด็ดเอาใส่สิบ่ต่ำจ้าสมมุติมีเวลานะลูกชายใส่ก็หิวโอ้ยเหียเบิดแล้วอีกอย่างนึงสิข้านล่างโคกจ้าล่างโคกล่างนั่นหลายอย่างอยู่ข้านล่างก็เลยเฮ็ดแบบจังซี่จ้าเฮ็ดแบบมักง่ายเทิงเร่งด่วนเทิงมักง่ายจ้าแล้วบาดนี้จะก็สิใส่ตีนไก่นี่เสร็จต้มไปแล้วก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเสร็จก็แค่สิเอาลงไปในหม้อจ้าเพิ่นอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้จ้าบ่อยากเฮ็ดก็บ่ต้องเฮ็ดบ่เป็นหยังอันนี้คือสูตรของสูตรสำหรับคนที่มีเวลาหน่อยคือบ่อยากเทเพราะว่าน้ำมันยังมีอยู่ข้างล่างตักลงไปตอนตีนไก่จากนั้นเสร็จก็สิเอาอันนี้ใส่จ้าเอาขึ้นอีหยังกับปลากระป๋องซื้อมาจากลีเดอร์สมมติใส่ปลาดอกจ้าจิคันใบปลากระป๋องนี่ล่ะใส่พ่อบ่ให้มันน้ำใสจนเกินไปจ้าจิคันเอาเกล็ดออกไปคันใบปลาเอาเกล็ดออกคันต่ำไหมจังสี่ได้เสิร์ชนะที่เสิร์ชบอกแล้วจ้าสุดมักง่าย สุดมักง่ายแล้วก็สุดเร่งด่วนจ้ากระป๋องในเสิร์ชล้างเรียบร้อยแล้วเด้ล้างฝุ่นล้างหยังออกเรียบร้อยแล้วก่อนที่สิเปิดต้องล้างกระป๋องก่อนจ้าเพราะว่าฝุ่นมันหลายคนจับแล้วก็จะข้นเนาะออกมาลูกก็หิวแม่ก็หิวจ้าจะเฮ็ดจังซี่ละส่วนมากเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลานะช่วงนี้ยังช่วงหน้าร้อนเนาะจ้าเนาะทั้งงานบ้านทั้งงานสวนสักก็สิปรุงให้มันเรียบร้อยเลยจ้าผ้าเช็ดมือเสร็จดูใส่ผงชูรสนิดนึงน้ำตาลสอบไปถึงโทรศัพท์ตกแตกอีกซะเนาะเฮ็ดหวานจักหน่อยจ้าลูกไส้มักหวานปลาแรมบ่เป็นหวานจะบ่แหกคอเด้หวานพอดีนี่ล่ะใส่น้อยๆซะก่อนกับอันบ่พอจังเพิ่มใหม่ปลาร้าจ้าปลาร้าก็ใส่เป็นพิธีใส่หลายบ่ได้ประหยัด ปลาร้ามันแพงยังอีกประเด็นน้ำปลาเสร็จด้วยใส่ยากใจช่วงในยากอีหลีเพราะมันตั้งว่าโหเด
งานสวนอีกงานพอไปแล้วเนาะเสือก็สิมาเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งแบบมักง่ายคือเสิร์ชบอกกันล่ะที่จริงอยากเฮ็ดให้มันถูกสูตรอยู่จ้าแต่ว่ามันจังไดล่ะมันเวลามันมีหน่อยเนาะเสือก็สิเฮ็ดจังซี่ไว้จ้าเฮ็ดเปิดไว้ให้มันต้มไปเรื่อยๆจนว่าขาไก่มันอ่อนจักหน่อยแล้วก็จังว่าเบิ่งกันอีกทีนึงเนาะจ้าเนาะตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วจ้าสดชิมมึงเรียบร้อยแล้วแซ่บแล้วขั้นตอนสุดท้ายเสร็จก็สิเอาผักขี้หอมผักขี้หอมค่ะว่าต้นผักหอมลงไปจ้าคือว่าเสร็จพิธีบาดนี้กินได้เลยมาเบิ่งใกล้ๆจ้าเบิ่งใกล้ๆจ้าสิได้ประมาณนี้ล่ะจะบ่เฮ็ดหลายจะเฮ็ดกะว่ากินประมาณ2-3จานความมีไส้เสียขันกินกับข้าว2 เทศ3 เทก็บ่ค่อยกินนะก็จะกินคาบเดียวก็สิมีซ้ำนี่ล่ะจ้าเพื่อนๆนี่ล่ะจ้าขนมจีนแบบมักง่ายหรือว่าแบบเร่งรวนก็ว่าได้ ส่วนนี้ก็คือขนมจีนจ้าเสร็จลวกไปเรียบร้อยแล้วเสร็จบ่ลวกหลายคันมันเบิดแล้วจะมาลวกใหม่แล้วก็ผักใส่กับบ่มีอีหยังหลายดอกแค่มีแต่กะหล่ำที่จริงกะหล่ำนี่เขาบ่ให้กินดิบดอกแต่ว่าถ้าบ่ดิบมันก็บ่แซ่บเนาะแต่ว่าใส่ก็บ่ได้กินหลายแล้วกินปริมาณที่พอดีจ้าผักอันอื่นใส่ก็บ่มีใส่มีแค่นี้ล่ะผักจ้าสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังอีกดอกจ้าแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณจ้า